ส้นทางน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นน่าเดินมากครับร่มรื่นทุกจุดเลยตรงนี้ก็จะเป็นโรงไฟฟ้าพลังน้ำน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะครับร่มรื่นมากนี่ก็จะเป็นสะพานเก่านะครับน้ำใสมากโหปลาเยอะเลยครับน้ำตกชั้นหนึ่งนะครับหนองว่าน
ชั้น2ครับม่านขมิ้นน้ำตกชั้น3ก็จะมีห้องปฐมพยาบาลนะครับเวลาใครมาเล่นแล้วเกิดอุบัติเหตุจุดนี้ก็จะมีเสื้อชูชีพนะครับให้ลงเล่นน้ำน้ำตกชั้น3ครับวังหน้าผาทางขึ้นไปดูน้ำตกชั้น4นะครับน้ำตกชั้น4ครับสวยงามมาก
เดินข้ามสะพานไปดูน้ำตกชั้นที่5 6 7กันนะครับ ทางเดินไปน้ำตกชั้น5 6 7นะครับจะมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติด้วยนะครับน้ำตกชั้นที่ 5 ปิดปรับปรุงชั่วคราวนะครับไหลจนหลงเดี๋ยวเราเดินไปดูน้ำตกชั้นที่ 6นะครับทางเดินไปดูน้ำตกชั้นที่ 6 กับ 7 ร่มรื่นกันนะครับเป็นป่าไผ่ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วครับน้ำใสมาก
น้ำตกชั้นที่ 6 นะครับดงผีเสื้อไปเดินดูน้ำตกชั้นที่ 7 กันนะครับชั้นสุดท้ายรวม4กิโลเมตร52 นาที 6 วินาที 5,475 ก้าว อัตราการเต้นหัวใจ 128 ครั้งต่อนาที น้ำตกชั้นที่ 7 นะครับลมเกล้าน้ำตกกล้วยแม่ขมิ้นทั้ง 7 ชั้นนะครับเดินสำรวจเรียบร้อยเดินกลับแล้วนะครับน้ำตกกล้วยแม่ขมิ้นทั้ง 7 ชั้นนะครับสวยงามยกเว้นชั้นที่ 5 นะครับ
ปิดปรับปรุงอยู่ ทุกชั้นเดินร่มรื่นมากครับ